สวัสดีครับกลับมาพบกับทิปแอนทริคกันอีกแล้วนะครับสำหรับทิปแอนทริค EP 7นี้เรามาดูวิธีการปรับมุมนะครับผมปรับมุมของสี่เหลี่ยมเนี่ยให้โค้งมนอย่างนี้แล้วเขาก็จะโค้งมนเท่ากันนะครับผมทำยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มแรกนะครับอันนี้ผมได้วาดสี่เหลี่ยมตั้งไว้ก่อนนะครับผมเรามาดูวิธีการปรับมุมโค้งของสี่เหลี่ยมนั้นทำได้ง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราไปคลิกเนี่ยมันจะมีจุดตรงนี้นะครับผมไว้สำหรับลากให้มันโค้งมนอย่างนี้นะครับก็จะได้สี่เหลี่ยมโค้งมนขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าเกิดเราอยากได้เฉพาะมุมเนี่ยเราก็ใช้ลูกศรสีขาวนี้นะครับ Direct Selection เนี่ยก็เลือกมุมใดมุมหนึ่งที่เราต้องการจะปรับมุมให้โค้งนะครับเราก็ปรับเข้ามาอย่างนี้ได้เลยครับคราวนี้สมมุติเรามีสี่เหลี่ยม2อันอย่างนี้ใช่ไหมครับเราอยากจะให้มุมด้านเนี้ยเขาปรับโค้งเข้าไปเท่ากันนะครับผมโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเราปรับพร้อมกันอย่างนี้นะครับโค้งของเขาก็จะดูช่องว่างสเปซตรงนี้นะครับมันจะกว้างมากนะครับมันไม่เท่ากันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีให้มันโค้งรับเข้ากันพอดีนะครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอันนี้เราดูวิธีที่ผิดก่อนอันนี้นะครับถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะไม่โค้งรับกันแต่ถ้าเกิดวิธีที่ถูกเนี่ยครับเรามาดูด้านนี้นะครับเราก็เลือกสี่เหลี่ยมมุมของสี่เหลี่ยมด้านนอกก่อนนะครับแล้วก็ปรับเข้าไปจนชนกับสี่เหลี่ยมด้านในอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็เลือกสี่เหลี่ยมทั้งสองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปรับให้โค้งเข้าไปพร้อมๆกันอย่างนี้ครับเท่านี้ช่องว่างก็จะเท่ากันตลอดสี่เหลี่ยมด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยครับนี่คือสี่เหลี่ยมที่เราทำด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับทำทีละสี่เหลี่ยมส่วนอันนี้คือสี่เหลี่ยมที่ผิดพลาดนะครับทำพร้อมกันไม่ยากครับลองดูอีกครั้งก็ได้ครับแล้วก็เลือกสี่เหลี่ยมด้านนอกก่อนแล้วดึงเขาเข้ามาด้านในจนชนอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็เลือกพร้อมกันแล้วก็ดึงเข้าไปเรียบร้อยครับเท่านี้ครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมลองเอาไปทำกันดูก็ได้นะครับผมสำหรับ Tip and Trick EP นี้ถ้าเกิดชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Tip and Trick EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ